คุณยังจำความหลอนของรายการเรียลิตี้นี้ได้ไหมวันนี้ผมจะพาทุกคนมาขุดคุยความน่ากลัวของภาพยนตร์ที่มีฉากหลังเป็นสถานกักกันทรมานนักโทษขอสาปส่งศพทุกคนที่หลงผิดเศษชีวิตสมควรตายวิญญาณบ้าขอสาปส่งเครื่องเส้นสวงที่บูชาจึงขอท้าให้ผีมาปรากฏตัวสวัสดีทุกคนนะครับ Movie in Detail วันนี้เราจะมาวิเคราะห์เจาะลึกกันกับ Ghost Game ล่าท้าผีแต่ก่อนจะไปเริ่มกันขอ warning ไว้นิดหนึ่งว่าคลิปนี้จะมีการพูดถึงเนื้อหาที่ค่อนข้างเซนซิทีฟในแง่ของประวัติศาสตร์ก็ถ้าใครค่อนข้างจิตอ่อนกับเรื่องพวกนี้ก็อาจจะต้องเตรียมตัวไว้นิดนึงแต่ผมจะไม่ได้เล่ารายละเอียดที่มันสยองขนาดนั้นหรอกแต่ก็ต้องพูดถึงบ้างซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยเท่าที่ผมจำความรู้สึกแรกที่ได้ดูมันได้ตอนนั้นน่าจะประมาณม.ต้นมั้งคือมันโคตรน่ากลัวบรรยากาศนี่แบบสุดๆและสมัยนั้นถ้าใครเป็นติ่ง AF ก็คงฟินกันไม่น้อยตอนที่หนังฉายเนี่ยก็โดนกัมพูชาเขาแบนเนาะคือในหนังมันมีสถานที่ที่บันดันไปคล้ายกับสถานกักกันโตนสเลงหรือ S21 ที่อยู่ในกัมพูชาแล้วก็เหตุการณ์ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ของเขมรแดงซึ่งผมตอนนั้นน่ะเด็กแหละไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวอะไรของเขาหรอกแต่พอย้อนกลับไปอ่านข่าวตอนนั้นเนี่ยก็ดูเหมือนจะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างใหญ่เหมือนกันแล้วผู้สร้างเขาก็ยืนยันแล้วว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องก็เลยผมจะมาเล่าให้ฟังกันแล้วก็ต้องบอกทุกคนไว้ตรงนี้ว่าผมหาข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับ behind the scene หรือว่าต้นไอเดียเบื้องหลังอะไรพวกนี้หาแทบไม่ได้เลยที่ผมจะเล่าต่อไปนี้คือข้อมูลทั้งหมดที่ผมหาได้ซึ่งผมรู้สึกว่ามันน้อยมากๆก็ถ้าใครมีข้อมูลพวกเบื้องหลังต้นไอเดียที่เกี่ยวกับการคิดบทการทำงานเกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่องนี้อะไรเงี้ยก็สามารถเม้นแปะแชร์กันว่าได้นะครับซึ่งผมบอกไปเลยว่าคลิปนี้จะไม่มีอะไรพวกนั้นพอหาไม่เจอจริงๆก็ภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายครั้งแรกเมื่อวันที่ 21 เมษายน ปี 2549 กำกับโดยคุณสราวุธวิเชียรสารเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับผู้เข้าแข่งขันในรายการเรียลิตี้ล่าท้าผี 11 คนที่ต้องเข้าไปทำภารกิจในพิพิธภัณฑ์สงครามแห่งหนึ่งของประเทศเจดาซึ่งเคยเป็นสถานกักกันมาก่อนในอดีตมีทั้งการทรมานสังหารนักโทษนับไม่ถ้วนและนี่เองคือจุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมดแน่นอนถ้าใครยังไม่ได้ดูภาพยนตร์เรื่องนี้ให้รีบไปดูเลยตอนนี้เพราะว่าต่อจากนี้จะมีการเปิดเผยเนื้อหาของภาพยนตร์อย่างที่ผมบอกไปตอนต้นเบื้องหลังต้นไอเดียหาไม่เจอจริงๆเพราะฉะนั้นผมจะขอเล่าถึงสิ่งที่ผู้สร้างเขาต้องเจอคือประเด็นที่มีกับกัมพูชาในหนังเรื่องนี้เนี่ยสถานที่ที่รายการเขาไปทำกันเขาจะใช้ชื่อว่าค่ายกักกันเคส17อยู่บนเกาะกรูจาบาประเทศเจดาเป็นสถานที่คุมขังสอบสวนทรมานนักโทษมีคนเสียชีวิตเป็นหมื่นๆคนซึ่งทุกอย่างคือสิ่งสมมุติประเทศไม่มีอยู่จริงเกาะไม่มีอยู่จริงเคส17ไม่มีอยู่จริงแต่ทำไมกัมพูชาถึงสั่งแบนก็ในมุมเขาเนี่ยเขาบอกว่ามันคล้าย S21 หรือสถานกักกันโตนสเลงและภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นเสมือนการรื้อฟื้นความเจ็บปวดเหล่านั้นแต่ทางบริษัทผู้สร้างเนี่ยเขาออกมาชี้แจงเนาะว่าไม่ได้มีข่าวเรื่องที่เกิดขึ้นจริงในโตนสเลงหรือในเหตุการณ์การปกครองของเขมรแดงแต่อย่างใดก็มีการขอโทษแถลงการอะไรไปออกข่าวตอนนั้นแต่สุดท้ายกัมพูชาก็สั่งห้ามฉายภาพยนตร์เรื่องนี้ในประเทศแล้วก็บอกเลยว่าถ้ามีส่วนใดส่วนหนึ่งไม่ว่าฟิล์มหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องกับภาพยนตร์เรื่องนี้จะยึดทั้งหมดตอนนั้นถึงขนาดที่กระทรวงการต่างประเทศอะไรต่อมีอะไรต้องออกมาเทคแอคชั่นมีการประสานงานเจ้าหน้าที่ระดับสูงคือเรียกได้ว่าเกือบจะเป็นเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไปเลยซึ่งเท่าที่ดูมาเนี่ยทุกชื่อสถานที่ทุกเหตุการณ์ทุกชื่อคนเป็นสิ่งที่สมมุติขึ้นมาทั้งหมดเนาะแต่เรื่องราวที่เกิดขึ้นในคุกอะไรเงี้ยมันก็ดันไปคล้ายกับคุกโตนสเลงซึ่งทางผู้สร้างเขายืนยันเลยว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับโตนสเลงและทุกภาพที่เราได้เห็นถ่ายทำในประเทศไทยทั้งหมดฉากคุกที่ผู้เข้าแข่งขันเข้าไปอยู่เนี่ยก็เป็นการถ่ายทำที่เรือนจำในไทยซึ่งมันได้มีการเปลี่ยนป้ายบางป้ายให้เป็นภาษาเขมรอย่างเช่นที่ผมขึ้นให้ดูเนี่ยซึ่งไม่แน่ใจว่าใช่ฉากนี้ไหมแต่คำสัมภาษณ์ของบริษัทผู้สร้างเนี่ยเขาบอกแบบนั้นว่ามีการเปลี่ยนป้ายให้เป็นภาษาเขมรก็ประเด็นนี้หรือเปล่าที่ทำให้ทางกัมพูชาเขาตีว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยเป็นการเอาเรื่องของคุกโตนสเลงมาเกี่ยวข้อง ก็
ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นณตอนนั้นนะครับแต่การฉายในไทยในต่างประเทศของประเทศอื่นก็ไม่ได้มีผลกระทบอะไรแค่ที่กัมพูชาที่เขาแบนอย่างเดียวก็ด้วยความอยากรู้ส่วนตัวก็เลยลองแอบไปอ่านแบบสื่อของทางกัมพูชาสมัยนั้นว่าเขามองแบบไหนก็ไปเจอเว็บของ Cambodia Diary ก็คือฝั่งนั้นไม่พอใจแหละอย่างผู้อำนวยการแผนกภาพยนตร์ของกระทรวงวัฒนธรรมฝั่งนู้นเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาได้รับคำขอการถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องนี้ในกัมพูชาแต่ว่าปฏิเสธไปเพราะว่าอ่านบทแล้วไม่โอเคเขาใช้คำว่า distort เขาบอกว่ามันบิดเบือนประวัติศาสตร์ของ S21 นี่คือสิ่งที่เขาให้สัมภาษณ์ไว้เนาะสื่อก็ไปสัมภาษณ์อดีตทหารเขมรแดงคนนึงซึ่งเขาก็บอกว่าถ้าเขาเป็นกลางจริงเขาก็คือฝั่งเราเนี่ยเขาก็ต้องสร้างหนังเกี่ยวกับการที่เจ้าหน้าที่ไทยสังหารผู้คนหลายพันคนในสงครามยาเสพติดเมื่อปี 46 ด้วยเจ็บจังก็เป็นมุมมองของฝั่งนั้นเนาะแต่ผมขอย้ำอีกทีนึงว่าทางบริษัทผู้สร้างเนี่ยเขายืนยันแล้วว่า Ghost Game ภาพยนตร์เรื่องล่าท้าผีไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับตัวสเลงหรือเขมรแดงเรื่องบทภาพยนตร์เนี่ยได้มีการเสนอต่อเจ้าหน้าที่สถานทูตกัมพูชาในกรุงเทพแล้วก็เจ้าหน้าที่ทางกรุงพนมเปญด้วยคือเสนอให้พิจารณาก่อนแล้วอะแต่ก็ไม่ได้มีรีเควสไม่ได้มีคำร้องให้แก้ไขหรืออะไรเลยก็เป็นสิ่งที่ทางบริษัทให้สัมภาษณ์เอาไว้มาถึงพาร์ทของ Storyline อย่างที่บอกแล้วว่าผมหาข้อมูลเรื่อง behind the scene ต้นไอเดียการถ่ายทำเนี่ยไม่ได้ ก็เลยอาจจะเล่า Storyline ละเอียดหน่อยไอเรื่องหาข้อมูลไม่ได้ก็เป็นส่วนหนึ่งเนาะอีกส่วนหนึ่งคือส่วนตัวผมชอบบรรยากาศของเรื่องมากมันให้ความรู้สึกเหมือนเราเข้าไปอยู่กับผู้เข้าแข่งขันจริงๆเหมือนเรากำลังดูรายการ reality จริงๆแต่ก่อนจะไปเริ่ม Storyline ผมขอพูดถึง insight ของตัวละครทั้ง11คนก่อนก็เริ่มที่ดาวเนี่ยเป็นแชมป์เก่าซีซั่นที่แล้วกลับมาซีซั่นนี้เพราะมีภาระผูกพันทางสัญญาบางอย่างกับรายการแล้วก็ต้องการหาเงินเพิ่มเพื่อเอาไปรักษาแม่ที่ป่วยต่อมาคือยุทธเนี่ยเป็นรองแชมป์ของซีซั่นก่อนแบ็คกราวด์ของยุทธเนี่ยจะเป็นศิลปินอารมณ์แบบนักร้องนักแต่งเพลงติดหน่อยบอกว่าถึงจะมีคนไม่ชอบผมเท่าไหร่แต่ก็มีคนอีกกลุ่มหนึ่งที่เลือกให้ผมกลับมาเล่นเกมนี้อีกครั้งและครั้งนี้ผมก็จะไม่แพ้มันคงเป็นความต้องการเอาชนะบางอย่างที่มันฝังใจของยุทธมาตั้งแต่ซีซั่นก่อนขวัญเนี่ยเป็นนักศึกษาปี 2 คณะมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งและเธอเนี่ยเป็นลูกกำพร้ามาแข่งเพราะว่าต้องการเงินรางวัลไปเป็นทุนเรียนต่อแล้วก็เที่ยวแล้วก็ต้องการนำประสบการณ์ที่ได้ในรายการเนี่ยมาเขียนหนังสือของตัวเองเกดเป็นเภสัชกรสมัครมารายการนี้เพราะว่าต้องการเงินรางวัลซึ่งจริงๆแล้วเกดตกรอบออดิชั่นไปแล้วแต่พี่เบิ้มที่เป็นโปรดิวเซอร์เนี่ยอยากได้เกดมาอยู่ในทีมก็เลยจ้างมาให้มาคอยสอดส่องทุกคนในทีมคอยแจ้งเหตุใครป่วยไปอะไรจะได้ดูแลทั่วถึงแล้วก็เป็นตัวที่คอยปั่นหัวทุกคนให้ระแวงกันเองให้ตีกันเองเพื่อให้รายการมันสนุกกุ้งเนี่ยเป็น Delivery สาวส่งพิซซ่าแล้วก็มีแบ็คกราวด์ที่คอยทำงานเพื่อเอาเงินส่งตัวเองเรียนเพราะว่าพ่อแม่เนี่ยไม่เห็นด้วยกับคณะที่เธอเลือกการมารายการครั้งนี้เพราะว่าอยากได้เงินรางวัลไปเรียนต่อให้จบส่วนก้างก็เป็นน้องสาวของกุ้งตอนแรกไม่ได้จะแข่งหรอกแต่ปรากฏว่าพี่เบิ้มที่เป็นโปรดิวเซอร์เนี่ยอยากให้ก้างแข่งด้วยเพราะว่าอยากได้ดราม่าพี่น้องมาเป็นซีนในรายการก็เลยไปขยันขยอกุ้งก็เลยไปบอกกับก้างว่าถ้าจบเกมแล้วเนี่ยกุ้งจะยอมกลับบ้านด้วยก้างด้วยความที่อยากอยู่กับพี่เนาะพี่ออกจากบ้านไปนานเธอก็เลยยอมมาแข่งต่อมาคือเจเนี่ยเป็นนักข่าวคอลัมน์หนังสือพิมพ์แห่งหนึ่งที่จะทำคอลัมน์เกี่ยวกับการจับผิดจุดประสงค์ของเจเลยก็คือการหาเบาะแสเพื่อเอามาจับผิดแล้วก็เปิดโปงรายการยศแบ็คกราวด์คือครอบครัวเป็นคนทรงมีความรู้คาถาอาคมและตอนสัมภาษณ์เนี่ยก็อ้างว่าอยู่กับผีมาตั้งแต่เด็กไม่กลัวผีแต่ความจริงแล้วไม่เคยเห็นผีสักครั้งหรอกมาสมัครครั้งนี้เพราะว่าโดนพ่อขยันขยอมาตอนแรกพ่อสมัครด้วยแต่อายุเกินยศก็เลยมาคนเดียวอีตายศนี่ก็จะกวนๆหน่อยก็ไม่หน่อยต่อมาคือมิกเนี่ยบอกว่าตัวเองเป็นนักแสดงเนาะแล้วก็ทำทรงแบบฉันเป็นดาราดังแต่จริงๆก็คือเป็นตัวประกอบแล้วก็เป็นหนี้ก็เลยมาสมัครเพราะว่าหวังเอาเงินรางวัลไปใช้หนี้จริงๆนางสมัครไม่ทันด้วยซ้ำแต่ใช้ความขี้โกงบางอย่างของตัวเองเอาใบสมัครเข้ามาจนได้อีตาพี่เบิ้มที่เป็นโปรดิวเซอร์เห็นก็รู้อยู่แล้วแต่ก็คิดว่าเกมน่าจะสนุกขึ้นถ้ามีตัวขี้โกงแบบนี้เข้ามาต่อมาคือแอนนางเนี่ยเป็นพริตตี้เป็นคนสวยคืออยากเข้าวงการบันเทิงก็เลยคิดว่ารายการนี้เนี่ยน่าจะทำให้มีคนรู้จักเธอมากขึ้นเข็มทิศต้องการพิสูจน์ตัวเองกับครอบครัวว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่กล้าหาญพึ่งพาตัวเองได้ก็เลยมาแข่งรายการนี้เขาก็บอกผีไม่น่ากลัวหรอกคนเนี่ยน่ากลัวกว่าผีทั้งเยอะซึ่งโกหรือเป้าหมายทั้ง11คนที่มีร่วมกันเลยก็คือเงินรางวัล5 ล้านบาท
หนังเปิดมาเขาก็แจ้งเลยว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์จริงใดๆทั้งหมดที่คุณเห็นนี่คือเรื่องสมมุติเป็นการตอกย้ำแล้วก็ยืนยันว่าไม่ได้เกี่ยวข้องนะแล้วก็เล่าถึงเหตุการณ์ในอดีตเมื่อปี 2529 มีคนคนหนึ่งชื่อสหายเจียมเป็นหัวหน้ากบฏแบ่งแยกดินแดนของประเทศเจดาสหายเจียมเนี่ยได้บุกยึดค่าย K17 ที่อยู่บนเกาะกูจาบาเพื่อตอบโต้รัฐบาลในสมัยนั้นตาเจียมนี่ก็สั่งให้ฆ่าทหารของรัฐบาลอย่างทารุณแล้วก็มีการจับประชาชนบนเกาะเนี่ยกว่าหมื่นชีวิตมากักขังแล้วก็ทรมานเพื่อเป็นตัวประกันในการเจรจาต่อรองกับรัฐบาลแต่ปรากฏว่าฝ่ายรัฐไม่ยอมคุยก็เลยส่งทหารเข้ามายึดค่าย K17 อีตาสหายเจียมรู้ข่าวก็เลยสั่งให้ทหารเนี่ยฆ่าประชาชนทั้งหมดที่อยู่ในค่ายแล้วก็ฆ่าตัวตายตามเมื่อวันที่ 9 พฤษภาคม พ.ศ. 2529 หลังจากนั้นค่าย K17 ก็ถูกปรับปรุงเป็นพิพิธภัณฑ์สงครามมีกำหนดเปิดในวันที่ 9 พฤษภาคม 2530 ก็คือปีถัดมาแล้วหนังก็ตัดมาที่ฟาวฟุตเทจของชาย2คนในสถานที่แห่งนี้ที่อยู่ๆก็เสียชีวิตลงอย่างปริศนาและนี่ก็คือสิ่งที่รายการ Ghost Game ล่าท้าผีเปิดให้ผู้เข้าแข่งขันทั้ง11คนดูแล้วก็บอกว่าเหตุการณ์วันนั้นไม่สามารถหาสาเหตุการตายได้และนี่คือสิ่งที่ตำรวจพบเป็นหลักฐานเพียงชิ้นเดียวที่เหลืออยู่แล้วก็ว่ากันว่าทุกคนที่เสียชีวิตไปเชื่อว่าเกิดจากการกระทำของวิญญาณที่อยู่ในที่แห่งนั้นไอ้ตาคนนี้ชื่อพี่เบิ้มเป็นโปรดิวเซอร์รายการก็เล่าให้ฟังแล้วก็เริ่มทำพิธีอะไรกันไปแล้วจากนั้นก็เดินทางทั้งทีมงานแล้วก็ผู้เข้าแข่งขันเนี่ยก็นั่งเรือกันไปที่สถานกักกัน K17 บนเกาะกรูจาบาประเทศเจดาขอแทรกตรงนี้นิดนึงคือผมไม่แน่ใจว่าทางผู้สร้างเนี่ยเขาตัดต่ออะไรใหม่หรือเปล่าเพราะในหน้าข่าวที่อ่านตามเว็บไซต์หรือเพจหนังเนี่ยเขาบอกว่าค่ายในหนังมันชื่อ S11 คือผมวนดูหลายรอบมากแต่ก็ได้ยินแล้วก็เห็นแค่มันเขียนว่า K17 ถ้าใครรู้สามารถเม้นแชร์ได้นะครับมาต่อทั้ง11คนก็นั่งเรือกันไปบนเกาะเนาะแน่นอนว่าทางเข้าออกเดียวคือทางเรือและกฎของรายการนั้นก็คือผู้ที่อยู่เป็นคนสุดท้ายเท่านั้นคือผู้ชนะและจะได้รับเงินรางวัล5 ล้านบาทพอมาถึงก็โอ้โหแกดูบรรยากาศผมว่านี่คือจุดเด่นของหนังเลยนะคือโลเคชั่นที่แบบโคตรจะหลอนซึ่งจากคำสัมภาษณ์ของนักแสดงเขาบอกว่าตอนที่นั่งเรือมาเนี่ยมีครั้งหนึ่งคือเรือล่มด้วยแต่ไม่ได้มีใครเป็นอะไรมากก็ฟาดเคราะห์กันไปก็พอทุกคนมาถึงเนาะก็เริ่มทำพิธีบวงสรวงแต่ปรากฏว่าอีตาคนทำพิธีเนี่ยดันเกิดผีเข้าแล้วก็โวยวายขึ้นมาเขาก็พูดเป็นภาษาเจดาแหละแต่ในนั้นมีคนนึงก็คือเข็มทิศแปลได้เคยเรียนภาษานี้ซึ่งก็แปลได้ว่าให้ทุกคนออกไปจากที่นี่มันอันตรายเอาจริงๆพี่ออฟสมัยนั้นคือหล่อ ก็อีตาคนทำพิธีแหละก็ถูกจับออกไปแล้วการแข่งขันก็เริ่มต้นคือในนั้นมีกล้องอยู่แทบทุกมุมเพื่อที่จะถ่ายทอดสดให้คนดูตลอด24ชั่วโมงคือแบบ AF เลยและทีมงานเขาก็จะแยกไปดูอีกที่หนึ่งคอยมอนิเตอร์เหตุการณ์ทุกอย่างคอยรันรายการดูความเรียบร้อยทุกคนก็ได้รับสัมภาระคนละ1ชุดมีพวกกฎของรายการอุปกรณ์ยังชีพและทุกคนก็ต้องใส่ชุดนักโทษที่เป็นของแท้แล้วก็ดั้งเดิมมีหมายเลขประจำตัวระบุไว้ไม่ว่าใครจะพกของขลังพระสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาทีมงานก็จะยึดไปหมดเครื่องมือสื่อสารโทรศัพท์ทุกชนิดเอาไปหมดพอจัดแจงเสร็จทีมงานทุกคนก็เดินออกมาจากค่ายและทั้ง11คนก็เดินสำรวจกันดาวแชมป์เก่าเนี่ยโดนคนแรกเลยเห็นผีผู้หญิงแล้วก็ร้องโวยวายขึ้นมาทุกคนก็หันมามองด้วยความที่เธอไม่อยากให้ทุกคนกลัวเนาะก็เลยบอกไม่มีอะไรแต่ทุกคนเนี่ยมองด้วยสายตาแปลกๆคือดาวกับยุทธเป็นแชมป์เก่าเพราะฉะนั้นอีก9คนที่เหลือก็จะเพ่งเล็งกันว่าอาจจะเป็นเกมของพวกแชมป์เก่าที่ทำให้ทุกคนกลัวจนอยู่ไม่ได้ก็เกิดการระแวงกันขึ้นเนาะที่นี้ทุกคนเนี่ยเขาก็จะมีห้องเป็นของตัวเองซึ่งห้องทุกห้องเคยเป็นห้องของนักโทษระดับ VIP ที่ถูกฆ่าตายในนั้นอย่างทรมานข้าวของเครื่องใช้ทุกอย่างที่ยังอยู่เนี่ยเป็นของคนตายทั้งหมดคืนแรกนี้เจก็เดินสำรวจอย่างที่บอกแบ็คกราวด์ตอนต้นเธอเป็นนักข่าวจะมาหาเบาะแสจับผิดอีรายการนี้เธอก็เลยเดินดูแล้วก็บันทึกเสียงเอาไว้พยายามสืบแล้วก็คิดว่าทุกอย่างในนี้เนี่ยมันน่าจะเป็นสิ่งที่รายการทำขึ้นมาเซตขึ้นมาเพื่อหลอกตาผู้เข้าแข่งขันแล้วก็ตัดมาที่ดาวนี้ก็โดนคอมโบเซตที่2ก็คือเจอผีหลอกในห้องตัวเองทุกคนได้ยินเสียงกรี๊ดแต่ไม่มีใครออกมาดูเพราะคิดว่าดาวคงสร้างสถานการณ์มีแค่เจที่เดินมาดูดาวก็เลยบอกไม่เป็นไรไม่ได้มีอะไรหยุดก็ชะโงกมามองเนาะปรากฏว่าเห็นเจยืนอยู่หน้าห้องแล้วก็มีผู้หญิงคนนึงยืนอยู่ข้างหลังซึ่งไม่นานเจก็กลับห้องแล้วก็เจอดีในห้องตัวเองจนเช้าวันต่อมาคือวันที่7 พฤษภาคมปี 2548ทุกคนก็มากินอาหารเช้ากันปรากฏว่าเจก็เห็นวิญญาณแล้วก็สติแตกโดนหามออกข้างนอกก็คือตกรอบไปแล้วนั่นเองทีนี้ก็จะเหลือ10คนละ
ซึ่งเกตเนี่ยก็เปิดหัวเลยว่าดาวกับยุทธเนี่ยไม่น่าไว้ใจนะแชมป์เก่ามันมีแผนแน่นอนอย่างที่ผมบอกเกตถูกพี่เบิ้มโปรดิวเซอร์จ้างมาให้คอยสังเกตการแล้วก็ปั่นทุกคนให้รายการมันสนุกนี่ก็คือสิ่งที่เธอทำแล้วคืนนั้นภารกิจแรกก็เริ่มต้นเนาะทั้งหมดถูกแบ่งเป็น3กลุ่มแรกจะมีเข็มทิศกุ้งกั้งไปทำภารกิจที่ตึกทรมานกลุ่มที่2คือขวัญดาวแล้วก็เกตไปทำภารกิจที่ป่าความตายกลุ่มที่3คือคนที่เหลือก็จะมียุทธยศแอนมิกก็จะไปที่บ่อเก็บกะโหลกทั้งหมดก็เดินไปบรรยากาศมืดกลุ่มแรกก็เข้ามาปุ๊บก็ต้องมีคนหนึ่งใส่เครื่องทรมานคนนั้นก็คือกั้งแล้วก็ถูกผูกผ้าปิดตาไว้ส่วนกุ้งเนี่ยก็ถูกใส่เครื่องทรมานไว้ที่อีกห้องหนึ่งก็คือถูกมัดกลางแขนขาแล้วก็ทำเหมือนจะจุ่มน้ำเข็มทิศภารกิจคือต้องทำทีเป็นคนที่ทรมานนักโทษทีมงานก็ห้อยหุ่นไว้ต่อมากลุ่มที่2พอมาถึงเนี่ยก็ถูกแยกให้ไปนั่งตามหลุมศพที่เตรียมเอาไว้แล้วก็มีกระจกแตกๆมาตั้งไว้ข้างหน้าเนาะแล้วก็จะมีกรอนในทองด้านกลุ่มที่3จะถูกแยกออกเป็น2ทีมก็จะมียศกับแอนมิกกับยุทธไปที่บ่อเก็บกะโหลกแล้วก็ทำภารกิจเดียวกันคือต้องลงไปนอนในบ่อทีมงานที่นั่งดูมอนิเตอร์อยู่ก็รู้สึกกลัวขึ้นมาอีกคนก็เลยบอกว่ากลัวอะไรวะมึงของปลอมทั้งนั้นของเซตทั้งนั้นอีตานี่ก็เลยหันไปบอกบ้าพี่เยอะขนาดนี้เซตไม่ทันหรอกมันก็มีปนไปมั่งอ่ะทีนี้ก็คือมาเรื่องแหละกลุ่ม2ก็เริ่มท่องกรคือเป็นกรที่ลบหลู่วิญญาณประมาณว่าสวดคาถาไปทำไมไร้ประโยชน์สิ่งศักดิ์สิทธิ์จงโปรดไม่โปรดผลสวดให้ตายแล้วก็ไม่สนใจคนปล่อยให้จนหมดหนทางกลางทุ่งนาขอสาปส่งศพทุกคนที่หลงผิดแต่ชีวิตสมควรตายวิญญาณบ้าขอสาปส่งเครื่องเส้นสวงที่บูชาจึงขอท้าให้ผีมาปรากฏตัวเอาจริงๆตอนดูครั้งแรกนะพออีประโยคจึงขอท้าให้ผีมาปรากฏตัวคือแบบคนลุกสู้ ไม่รู้มีใครเป็นเหมือนกันไหมแต่ตอนนี้เฉยละแต่ตอนนั้นมันเด็กไงก็พอท่องกรจบปุ๊บเท่านั้นแหละเหตุการณ์แปลกๆก็เริ่มเกิดขึ้นเข็มทิศเริ่มได้ยินเสียงแปลกๆอยู่รอบตัวกั้งเองที่ถูกปิดตาไว้ก็ได้ยินเสียงคนเดินเข้ามาใกล้เรื่อยๆกุ้งเองก็เริ่มสติแตกทำให้อาการแอสมาหรือหอบหืดของเธอเนี่ยกำเริบเธอก็ดิ้นพยายามจะหลุดออกจากพันธนาการแต่ปรากฏว่ายาพ่นเนี่ยมันหล่นลงไปในน้ำทีมงานมองมอนิเตอร์อยู่ก็เห็นท่าไม่ดีแล้วเฮ้ยกุ้งมันดิ้นแปลกๆว่ะก็เลยรีบไปเอาตัวมาทีนี้ฝั่งในบ่อเนี่ยมิกก็เห็นใครบางคนมองเข้ามาจากด้านนอกส่วนยศเห็นผีมานอนอยู่ในบ่อแล้วก็จับกดเอาไว้แอนได้ยินเสียงโวยวายก็เลยออกมาแล้วก็คิดว่าอิตายศเนี่ยมันแกล้งแอนก็เลยบอกว่าอยากนอนกับผีมากใช่ไหมแล้วก็หยิบกระโหลกมาเคลื่องใส่เลยแต่จังหวะนั้นแหละแอนก็เห็นเหล่าวิญญาณมามุงดูเธอทีนี้ทุกคนสติแตกทีมงานเห็นก็ท่าไม่ดีแล้วก็เลยรีบเข้ามาช่วยแล้วก็หามออกไปก็เหมือนจะเป็นห้องพยาบาลเนาะก็จะเห็นว่าเจที่ตกรอบไปก่อนหน้านี้เนี่ยยังอยู่ในห้องนั้นนั่นหมายความว่าคนที่ตกรอบไปแล้วยังไม่ได้ออกไปจากเกาะทุกคนยังอยู่บนเกาะแค่ย้ายไปอยู่อีกที่หนึ่งตอนนี้ทั้งยศแล้วก็แอนตกรอบไปแล้วอีตาโปรดิวเซอร์ก็ไม่วายเอากล้องมาถ่ายต่อเนาะเห็นอาการสติแตกดีน่าจะมีกระแสส่วนกั้งกับกุ้งเนี่ยพอออกมาปุ๊บกั้งก็บอกกับคนอื่นว่ากุ้งน่าจะต้องกลับบ้านเพราะทีมงานรู้แล้วว่ากุ้งป่วยคือที่ผ่านมากุ้งปิดบังมาตลอดเพราะกลัวจะไม่ได้แข่งกั้งก็เลยบอกงั้นกั้งจะกลับด้วยกลับกับพี่ด้วยไม่เอาแล้วแต่กุ้งก็อยากให้กั้งอยู่ต่อเนาะเพราะเงินรางวัลสูงแต่กั้งยืนยันว่าไม่เอาแล้วกลัวแล้วก็บอกว่าที่นี่มีผีขวัญกับเกดก็บอกเลยว่าผีเผลออะไรไม่มีหรอกหลอนไปเองมากกว่าแล้วขวัญก็บอกว่าจะมีผีก็ไม่เกี่ยวกับเราหรอกเรามาแข่งเกมก็ต้องทนผีหลอกให้ได้ไม่ว่ามันจะเป็นผีจริงหรือผีปลอมคือตอนนี้เนี่ยแน่นอนมีทั้งคนที่เชื่อว่าผีที่เห็นนั้นคือของจริงเสียงที่ได้ยินคือของจริงแล้วก็มีคนที่ไม่เชื่อคิดว่าเป็นเซตขึ้นมามีทั้งกลัวมีทั้งไม่กลัวแต่จุดประสงค์เดียวกันของทุกคนก็คือเงินรางวัล5 ล้านบาทคือสิ่งที่ทำให้ทั้งหมดต้องฝืนทำในสิ่งที่ไม่อยากทำแล้วก็อันตรายกุ้งในแข่งต่อไปไม่ได้แล้วเพราะทุกคนรู้แล้วเรื่องหอบหืดกั้งก็เลยตัดสินใจแข่งต่อเพื่อพี่แล้วก็กอดกันทั้ง2คนกุ้งกับกั้งอีตาโปรดิวเซอร์ที่ดูมอนิเตอร์อยู่ก็ตบเข่าฉาดเลยบอกว่ากูว่าแล้วต้องมีซีนพี่น้องกูเลือกมันไม่ผิดจริงๆคือตอนนี้เนี่ยเหลือทั้งหมด7คนก็จะมีดาวมียุทธขวัญเกตมิกกั้งแล้วก็เข็มทิศซึ่งคนที่ตกรอบไปแล้วก็ยังไม่ได้กลับบ้านยังอยู่กับทีมงานที่เกาะอีกที่หนึ่งวันต่อมาคือวันที่8พฤษภาคมปี2548สภาพแต่ละคนในห้องพยาบาลก็คือแบบไม่ไหวแล้วแอนก็นอนร้องไห้อยากกลับบ้านไม่ไหวแล้วอยากกลับบ้านยศก็เลยปลอบใจเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาให้ส่วนที่เหลือที่ยังแข่งต่อปรากฏว่ามิกหายตัวไปขวัญก็หันมาถามดาวว่าเห็นมิกไหมดาวก็บอกไม่เห็นคือตอนนี้ทุกคนตึงใส่ดาวหมดเลยเธอเลยถามเข็มทิศว่ามีอะไรกันหรือเปล่าเขาก็เลยบอกว่าทุกคนเนี่ยคิดว่าดาวสร้างสถานการณ์เพราะว่าอยากให้คนอื่นตกรอบดาวก็แบบเอี่ยงวะส่วนเกต
สถานะของเกดคือถูกจ้างมาปั่นแล้วก็คอยสอดส่องทุกคนใช่ไหมเธอก็เลยหลบคนอื่นแล้วก็ไปคุยกับกล้องเรียกพี่เบิ้มไอ้เรื่องมิกนี่ยังไงเนี่ยอีตาพี่เบิ้มนี่ก็บอกเดี๋ยวตามหาให้ไปทำหน้าที่ตัวเองก่อนแล้วก็ตัดไปตอนนี้เหมือนทุกคนเริ่มเขาเรียกอะไรจิตอ่อนสภาพจิตใจเริ่มไม่ดีความกดดันค่อยๆถาโถมมาไหนจะอีตามิกหายตัวไปอีกทีนี้ดาวก็เลยมาคุยกับเข็มทิศเนาะบอกว่าที่เนี่ยมันมีอะไรแปลกๆแล้วก็บังเอิญเหลือบไปเห็นหนังสือที่เข็มทิศกำลังอ่านอยู่น่าจะเป็นประวัติของที่นี่แล้วปรากฏว่าหน้าที่เปิดอยู่มันมีรูปผู้หญิงคนนึงซึ่งดาวเห็นเนี่ยจำได้ทันทีว่าผู้หญิงคนนี้คือคนที่มาหาเธอตั้งแต่วันแรกที่มาที่นี่และดาวก็ให้ดูรอยช้ำที่เกิดจากผีที่เธอเจอเข็มทิศก็เลยเริ่มสองจิตสองใจเชื่อลองอ่านประวัติดูปรากฏว่าคนนี้ชื่อไพลินเป็นนักโทษหญิงคนเดียวที่รอดออกไปได้แต่ก็ถูกจับกลับมาใหม่เพราะว่าพวกทหารน่ะรู้ว่าไพลินปล่อยข่าวให้กับฝ่ายตรงข้ามเรื่องที่มีการทรมานมีการละเมิดสิทธิมนุษยชนในค่ายซึ่งสุดท้ายไพลินก็ถูกจับแขวนคอแล้วก็เปิดไปเจอสิ่งที่เธอเขียนไว้บนกำแพงก่อนตายด้วยภาษาเจดาเข็มทิศก็เลยแปลให้ดาวฟังบอกว่านี่ก็ใกล้จะวันที่9แล้วคงจะเป็นวันสุดท้ายของฉันเหมือนกับทุกๆคนนายเจียมจะฆ่าพวกเราทั้งหมดแล้วก็เปิดไปเจอหน้านายเจียมในหนังสือดาวเห็นก็นึกออกทันทีแล้วก็วิ่งออกไปคือก่อนหน้านี้เนี่ยดาวฝันว่ามิกเดินมาแถวห้องใต้ดินแล้วมันมีเหมือนโต๊ะบูชาอะไรสักอย่างตั้งอยู่เป็นรูปนายเจียมดาวก็เลยมั่นใจว่าอีตามิกเนี่ยลงมาข้างล่างแน่ๆเพราะมันมีหมักฝรั่งที่เขาชอบเคี้ยวตกอยู่แต่ประตูที่จะไปห้องใต้ดินมันล็อกไว้ตกคืนนั้นเนาะปรากฏว่าพายุเข้าฝนตกกระหน่ำบรรยากาศแบบได้มากแต่ทุกคนก็ต้องทำภารกิจกันต่อรายการเนี่ยให้ทั้งหมดเข้ามาในคุกใต้ดินอีที่ล็อกไว้ตอนแรกซึ่งในอดีตใช้เป็นที่กักขังนักโทษพิเศษแล้วก็ใช้เป็นที่หลบภัยของเหล่าสหายเจียมเข้ามาก็เจอรูปผู้บัญชาการสูงสุดในอดีตก็คืออีตาสหายเจียมเนี่ยแขวนอยู่และทั้งหมดก็เริ่มทำภารกิจเสี่ยงเซียมซีขึ้นมาก็เขย่าได้คนละเบอร์พอถึงตาดาวปรากฏว่าโดนวิญญาณคุมไม่เขย่าน่าจะเป็นไพลินนั่นแหละแล้วก็ได้เลข1มาทุกคนก็แยกกันไปตามเลขห้องซึ่งสิ่งที่ทุกคนต้องทำก็คือการทำลายกะโหลกศีรษะที่อยู่ในห้องนั้นฝั่งของดาวเนี่ยแน่นอนได้ห้องไพลินซึ่งมันตรงกับห้องที่เธอนอนนั่นก็เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมไพลินถึงมาหาเธอและจังหวะนั้นเข็มทิศก็เข้ามาพอดีดาวก็เลยให้ดูว่าเนี่ยมันตรงกับห้องที่ฉันนอนนะไดยุทธก็เข้ามาอีกทีนึงปรากฏว่าส่องไปที่ผนังเห็นรูปไพลินก็จำได้ทันทีว่านี่คือผู้หญิงที่เขาเห็นยืนอยู่ข้างหลังเจในวันแรกจังหวะนั้นอยู่ๆดาวก็เห็นผีไพลินซึ่งยุทธกับเข็มทิศนั้นไม่เห็นแต่สักพักเธอก็หายไปทั้ง3ก็เลยท่าไม่ดีแล้วกูไปดีกว่าแต่ก็ได้ยินเสียงขูดกำแพงยุทธก็เลยหันมองส่องไฟไปปรากฏว่าเห็นไพลินยืนเขียนอะไรบางอย่างอยู่ทีนี้เห็นกันทั้งยุทธทั้งดาวมีแค่เข็มทิศที่ไม่เห็นเขาก็เลยเดินไปดูสิ่งที่ปรากฏอยู่บนกำแพงปรากฏว่ามันคือข้อความที่ถูกเขียนไว้ว่าหนีไปที่นี่ไม่ปลอดภัยนายเจียมจะฆ่าพวกเราทั้งหมดเข็มทิศเห็นแบบนั้นก็นึกอะไรขึ้นมาได้เลยหยิบสมุดเล่มหนึ่งที่เอาติดมาด้วยมันคือบันทึกของนายเจียมแล้วก็ได้รับรู้ข้อมูลบางอย่างในนั้นบอกว่าทุกวันที่9ของที่นี่จะมีการฆ่านักโทษเพื่อล้างคุกแล้วก็มีคำบันทึกของนายเจียมเขียนว่าวันนี้วันที่9กูเกิดวันนี้กูจะฆ่าวันนี้ไม่ว่าใครจะเข้ามาในที่ของกูไม่ได้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นของกูรวมถึงชีวิตพวกมึงด้วยวันสุดท้ายที่นายเจียมฆ่านักโทษทั้งหมดรวมถึงพวกตัวเองเนี่ยแล้วก็ฆ่าตัวเองตายตามคือวันที่9พฤษภาคม2529เข็มทิศก็นึกไปถึงฟุตเทจที่รายการเปิดให้ดูตอนแรกเหตุการณ์วันนั้นเนี่ยคือวันที่9พฤษภาคม2530ก็คือ1ปีถัดมาและเป็นวันที่9แต่หลังจากวันนั้นไม่มีใครเข้าไปในที่แห่งนั้นอีกเลยมีพวกเขาเป็นกลุ่มแรกที่เข้ามาณตอนนี้นั่นแอสซูมแล้วว่าการฆ่าครั้งต่อไปคือวันที่9พฤษภาคมนั่นเองแน่นอนทุกคนรู้ทันทีวันนี้วันที่8พฤษภาคม2548เข็มทิศเอานาฬิกาขึ้นมาดูอีกไม่ถึง5นาทีจะเที่ยงคืนซึ่งก็คือวันที่9คนที่ตกรอบไปแล้วก็นั่งดูอยู่ที่ห้องพยาบาลดูมอนิเตอร์แล้วก็ได้ยินทุกอย่างกุ้งเนี่ยไม่ยอมจะให้รายการหยุดเพราะว่าเป็นห่วงกั้งแต่พี่เบิ้มก็บอกว่าไร้สาระเธอก็เลยตัดสินใจออกไปเพื่อจะตามน้องสาวกลับมายศก็วิ่งตามออกไปด้วยมีแค่แอนกับเจที่ยังอยู่กับทีมงานทีนี้ทางดาวทางยุทธทางเข็มทิศเนี่ยก็รีบไปเตือนขวัญกับเกดแต่ทั้ง2คนไม่เชื่อดาวกับเข็มทิศก็เลยถอนตัวออกจากการแข่งขันบอกว่าเลิกแล้วไม่เอาแล้วทีนี้รายการเริ่มวุ่นวายแล้วมันออกอากาศสดเนาะอีตาพี่เบิ้มนี่ก็เตรียมเลยตัดเข้าโฆษณายศกับกุ้งก็วิ่งมาหาพอดีคือทุกคนไม่เอาแล้วมีแค่ขวัญกับเกดแล้วก็ยุทธที่เปลี่ยนใจแล้วก็ยืนยันจะเล่นเกมต่อทีนี้ตัดมาที่ฝั่งแอนกับเจทั้ง2คนเนี่ยวิ่งหนีออกมาที่เรือคือกะจะหนีแหละแต่ปรากฏว่าเรือมันไม่มีกุญแจแอนน่ะยังพอมีสติอยู่แต่เจคือไปแล้วล่องลอยไปแล้วหลุดลอยไปแล้วซึ่งจังหวะนั้นเนี่ยเที่ยงคืนพอดีเข้าวันที่9พฤษภาเสียงนาฬิกาดังเต็งเต็ง
คือมูดตรงนี้ของหนังผมชอบมากๆมันเป็นความกดดันที่แบบขอหยาบนิดนึงคือแบบไอ้เหี้ยมันจะโดนฆ่าจริงๆไหมวะมันจริงไม่จริงยังไงหรือกูต้องรีบหาทางออกไปจากที่นี่ยังไงทางออกมีทางเดียวคือเรือคือแบบถ้าไปอยู่ตรงนั้นจริงๆคือสติแตกแน่นอนทีนี้คนที่ไม่เอาด้วยเนี่ยเขาก็พากันเก็บของไปละเพราะทีมงานบอกว่าให้ไปเก็บของเดี๋ยวจะมารับหน้าคุกปรากฏว่าทุกอย่างดูเหมือนปกติดูเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเข็มทิศกับดาวก็เริ่มหรือว่าเราจะคิดผิดวะทางก้างนี่ถอนตัวมาแล้วก็เลยรู้สึกไม่พอใจเพราะ2คนนี้ทำให้กลัวไงก็เลยเดินไปกับกุ้งออกไปเลยทางฝั่งขวัญกับเกดแล้วก็ยุทธเนี่ยก็นั่งรอคำสั่งจากพี่เบิ้มเอาพี่ให้ทำอะไรต่อก็เรียกพี่เบิ้มปรากฏว่าเงียบทุกคนก็พยายามเรียกผ่านกล้องก็ไม่มีเสียงตอบรับซึ่งตอนนี้ทีมงานทุกคนไม่มีใครอยู่หน้ามอนิเตอร์เลยแม้แต่คนเดียวจู่ๆเสียงกระแทกประตูก็ดังขึ้นยุทธก็เลยเดินออกไปดูแล้วก็หายเงียบไปเกดกับขวัญเนี่ยก็เลยเดินตามออกมาแล้วก็คลาดกันแล้วคนแรกที่โดนเก็บไปก็คือขวัญตามมาด้วยเกดที่ถูกจับกดน้ำซึ่งคนที่ปรากฏตัวออกมาก็คือสหายเจียมยุทธเนี่ยเดินมาเห็นจังหวะที่เกดโดนกดน้ำพอดีก็ตกใจแล้วก็วิ่งแล้วก็ดันไปสะดุดล้มกับศพของมิกที่นอนอยู่บนพื้นทีนี้แอนเนี่ยที่อยู่ที่เรือกับเจใช่ไหมก็เลยตัดสินใจกลับมาหาทีมงานจะมาเอากุญแจแต่ปรากฏมาถึงไม่มีใครอยู่เลยทุกคนหายไปหมดแล้วแอนก็โดนเก็บไปตามระเบียบฝั่งกุ้งกับก้างกำลังเดินกลับแล้วปรากฏว่าก้างโดนสิงเอาอิฐมาตีหัวกุ้งสลบไปแล้วก็จับมัดไว้แล้วนางก็ถูกบังคับให้เอาอิฐเนี่ยทุบมือตัวเองปักและช็อตสุดท้ายนี้ก็คือเอาเสียมมาจ่อคอแล้วก็เรียบร้อยเหมือนกับตอนที่เธอทำภารกิจทุบกะโหลกในคุกใต้ดินกุ้งเห็นอย่างนั้นก็ร้องไห้น้องสาวตัวเองไม่รอดแล้วนั่นก็ไปกระตุ้นให้อาการหอบหืดของเธอกำเริบทางฝั่งยศกับเข็มทิศเนี่ยได้ยินเสียงกุ้งร้องก็เลยวิ่งตามมาแต่ก็ไม่ทันแล้วเพราะว่ากุ้งหลอดลมตีบเสียชีวิตไปแล้วตอนนี้คนที่เหลือรอดมียศกับเข็มทิศแล้วก็ดาวกับยุทธเนี่ยพากันออกมาที่พักของทีมงานแล้วก็เจอเข้ากับศพของแอนก็จังหวะนั้นยศกับเข็มทิศพอเห็นว่ากุ้งกับก้างไม่รอดแล้วก็เลยพากันหนีออกมาจากค่ายแล้วก็ไปเจอแอนยืนอยู่หน้าประตูยศก็เลยจูงมือมาด้วยซึ่งแน่นอนนั่นไม่ใช่แอนแล้วเขาก็ถูกจัดการไปตามระเบียบก็คือโดนอีประตูเหล็กหมุนๆน่ะหนีบซีนนี้ก็แอบน่ากลัวอยู่นะทีนี้เหลือดาวอยู่กับยุทธแล้วก็เหลือเข็มทิศอยู่คนเดียวดาวหันไปเห็นกุญแจเรือก็เลยหยิบออกมาแล้วก็รีบพายุทธออกมาปรากฏว่าเจออีตาเข็มทิศอยู่ข้างนอกซึ่งแน่นอนนั่นไม่ใช่เข็มทิศอีผีเจียมนี้ก็วิ่งไปบีบคอยุทธแล้วก็เอาขวานง้างแล้วก็จามไปก็ไม่รอดดาวเห็นงั้นก็วิ่งสุดชีวิตระหว่างทางเนี่ยปรากฏว่าไปเจอศพของเหล่าทีมงานกองกันอยู่พอมาถึงเรือเนาะมีกุญแจแล้วแต่ปรากฏว่าเห็นเจเนี่ยนั่งเพ้อนั่นก็เลยทำให้เธอลังเลว่าสรุปคนที่นั่งอยู่เนี่ยคนจริงๆหรือเปล่าจังหวะนั้นเข็มทิศวิ่งมาพอดีดาวรอด้วยแต่คือดาวไม่ไว้ใจแล้วไงก็เลยตัดสินใจขับเรือสตาร์ทเรือแล้วก็ขับออกไปเลยแต่สักพักเธอก็วกเรือกลับมาพอรู้สึกว่ามันไม่ถูกต้องจังหวะนี้ดนตรีแบบมีความหวังมากก็ถ้าใครชอบจบแบบแฮปปี้เอนดิ้งตัดจบที่ตรงนี้โอเคมีความสุขสมมุติฐานได้ว่าดาวรอดไปกับเจแล้วก็เข็มทิศแต่ถ้าเลยจากนี้ไปก็คือเรือวกกลับมาเข็มทิศมองไปเอาไม่มีใครอยู่บนเรือนี่หว่าก็เลยเดินขึ้นไปดูก็เจอศพของดาวและจากนั้นก็เจอเจยืนอยู่ข้างหลังซึ่งแน่นอนนี่ไม่ใช่เจและสุดท้ายก็ไม่มีใครรอดสักคนก็เป็นอันจบ Ghost Game ล่าท้าผีอย่างที่ผมบอกหลายรอบเนาะคือมันให้อารมณ์ล่าท้าผีที่แบบดูจริงมากแต่ส่วนตัวมาดูอีกครั้งเนี่ยผมติดอยู่นิดนึงคือในหนังผีที่ออกมาคือผีจริงหมดเลยถ้าช่วงแรกของหนังมันมีความแบบให้คนดูสับสนว่าสรุปผีที่เห็นมันคือของเซตหรือของจริงอะไรอย่างเงี้ยมันจะให้อารมณ์อีกแบบนึงที่ผมคิดว่าน่าจะสนุกขึ้นอีกนิดนึงก็อันนี้ก็แล้วแต่คนเนาะซึ่งก็เป็นหนังเก่าอีกเรื่องที่ผมเปิดดูซ้ำบ่อยมากๆเอาไปเลย10กะโหลกจบไปแล้วสำหรับสตอรี่ไลน์ที่ผมสรุปมาให้ฟังกันขอเริ่มประเด็นแรกคือสถานกักกันตวนสเลงซึ่งขอย้ำอีกครั้งว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์เรื่องเขมรแดงหรือคุกตวนสเลงแต่อย่างใดและการพูดถึงในคลิปนี้ไม่ได้เป็นการเชื่อมโยงให้ทุกคนคิดว่าเหตุการณ์ในเรื่องมีส่วนใดส่วนหนึ่งมาจากคุกตวนสเลงนะครับขอย้ำอีกครั้งหนึ่งที่ผมพูดถึงในคลิปนี้ก็เพราะว่ามันถูกจับเชื่อมไปจากหน้าข่าวตอนนั้นแล้วเนาะก็เลยถือโอกาสนี้เล่าเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์นิดนึงซึ่งมันค่อนข้างโหดเหี้ยมอย่างที่ผมวอร์นิ่งไว้ตอนต้นถ้าใครค่อนข้างเซนซิทีฟต้องเตรียมใจไว้นิดนึงมาเริ่มกันที่คำว่าเขมรแดงผมจะเริ่มที่ time point นี้ละกันคือหลังจบสงครามโลกครั้งที่2ช่วงนั้นมีสงครามเย็นเป็นสงครามระหว่างฝ
ฝ่ายสังคมนิยมคอมมิวนิสต์นำโดยสหภาพโซเวียตกับฝ่ายเสรีนิยมประชาธิปไตย Liberalism นำโดยสหรัฐอเมริกาคือตอนนั้นเขาไม่ได้รบกันโดยตรงแทบทุกประเทศทั่วโลกมันจะมีการเลือกข้างแล้วก็สู้รบกันในประเทศนั้นมีการแทรกแซงอำนาจนู่นนั่นนี่แต่ละฝ่ายแต่ละแนวคิดก็ต้องการขยายอำนาจของตัวเองเนาะแล้วก็ต่อต้านซึ่งกันและกันแน่นอนว่าในประเทศหนึ่งไม่ได้เห็นพ้องต้องการในฝ่ายเดียวกันทั้งหมดก็เป็นเหตุให้เกิดการแย่งชิงอำนาจกันในประเทศนั่นแหละซึ่งในกัมพูชาเนี่ยจะมีกลุ่มผู้นำที่เชื่อในแนวคิดของคอมมิวนิสต์กลุ่มหนึ่งละกันเขาก็จะไปเรียนต่างประเทศแล้วก็รวมกลุ่มกันคิดค้นหาวิธีการที่จะแย่งชิงอำนาจหาแนวทางต่างๆแล้วก็กลับมาเปลี่ยนแปลงการปกครองของกัมพูชาคือตอนนั้นในกัมพูชาเนี่ยมันมีคำกล่าวว่ามันเป็นประชาธิปไตยที่ไม่เต็มใบปัญหาเกิดขึ้นรอบด้านปากท้องการคอร์รัปชันการเอาเปรียบความเหลื่อมล้ำการแบ่งชนชั้นนู่นนั่นนี่ทั้งในประเทศระหว่างประเทศก็มีปัญหาไหนจะกระแสสงครามเย็นอีกซึ่งกลุ่มชนชั้นนำที่เขาเชื่อในคอมมิวนิสต์ตอนที่กลับมาตอนแรกก็เริ่มเผยแพร่ก่อนโดยเขาจะเรียกกลุ่มตัวเองว่าเป็นกลุ่มปัญญาชนปารีสตอนแรกใช้ชื่อนี้เป็นแนวทางของคอมมิวนิสต์ชัดเจนซึ่งประชาชนตอนนั้นเนาะด้วยความอยากเปลี่ยนแปลงคือปัญหามันรอบด้านทั้งระดับรากหญ้ายันระดับสูงซึ่งระดับสูงก็ไม่ค่อยมีอะไรกระทบหรอกมันเป็นความเหลื่อมล้ำที่เกิดขึ้นและแนวคิดของคอมมิวนิสต์เนี่ยค่อนข้างใหม่ในตอนนั้นเพราะฉะนั้นประชาชนก็พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงเริ่มมีคนเข้าร่วมมากขึ้นเริ่มมีการเตรียมกองกำลังติดอาวุธเตรียมพร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลงการปกครองซึ่งได้รับการซัพพอร์ตจากจีนแล้วก็รัสเซียตรงที่เริ่มเตรียมการมีการเตรียมอาวุธมีคนเข้าร่วมมากขึ้นเนี่ยเขาเปลี่ยนชื่อแล้วเป็นกลุ่มเขมรแดงอย่างที่บอกเนาะประชาชนเปิดใจให้กับอะไรใหม่ๆเพราะฉะนั้นมีเยอะมากที่สนับสนุนแล้วมันก็จะมีรายละเอียดเรื่องการย้ายข้างนู่นนั่นนี่ฝั่งนี้มาช่วยฝั่งนี้หักหลังฝั่งนี้อะไรเงี้ยซึ่งสุดท้ายแล้วเขมรแดงชนะแล้วก็ได้ปกครองประเทศและด้วยความที่เขมรแดงเนี่ยมีแนวคิดด้านคอมมิวนิสต์ที่สุดโต่งคืออย่างที่ทุกคนรู้เนาะคอมมิวนิสต์เขาจะเน้นความเท่าเทียมแต่หลายๆครั้งตามหน้าประวัติศาสตร์ก็ตามแทบทุกครั้งมากกว่าที่ใช้การปกครองแบบคอมมิวนิสต์แล้วมันไม่ได้สวยหรูแบบทฤษฎีคือตอนเป็นเทอรี่เนี่ยฟังดูดีแต่พอทำจริงปุ๊บมันมีปัญหาเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายแล้วมันบานปลายกัมพูชาพอถูกปกครองโดยเขมรแดงปุ๊บเขายกเลิกหมดเลยอะไรเดิมๆเช่นระบบเกี่ยวกับธนาคารเงินตาโรงพยาบาลเป็นต้นแล้วก็เปลี่ยนเป็นแบบคอมมิวนิสต์ทั้งหมดอพยพประชาชนไปอยู่ชนบทให้ละทิ้งทุกอย่างยศถาบรรดาศักดิ์หน้าที่การงานฐานะเงินทองแล้วก็ให้ไปทำนารวมตามแนวคิดของคอมมิวนิสต์คือทุกคนเท่ากันหมดทำนาเหมือนกันทำงานเท่ากันพักเท่ากันได้กินเท่ากันได้เงินเท่ากันใส่ชุดเหมือนกันแต่งตัวเหมือนกันและทุกนาที่ประชาชนไปทำเขาจะมีผู้คุมยืนถืออาวุธคอยควบคุมทุกอย่างแล้วก็เกิดการล้างสมองเด็กๆขึ้นคือฝังหัวเลยสั่งสอนให้เด็กทุกคนจงรักภักดีต่อผู้นำเท่านั้นถึงขนาดที่ว่าถ้าในครอบครัวเนี่ยมีใครทำอะไรผิดไปจากที่ถูกสอนมาภายใต้กรอบความเป็นคอมมิวนิสต์ของเขมรแดงเนี่ยไม่ว่าจะพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายคนในครอบครัวเด็กเหล่านี้ก็จะเอาไปบอกทางการและคนเหล่านั้นก็จะถูกจับไปทรมานแล้วก็ฆ่าทิ้งตอนนั้นใครทำอะไรที่ถูกทำให้เชื่อว่าจะต่อต้านเขมรแดงโดนหมดหรือบางคนไม่ได้ทำอะไรเลยก็มีสิทธิ์โดนไม่ว่าจะเป็นถูกผู้คุมหรือผู้มีอำนาจเหนือกว่าเพ่งเล็งไอ้นี่ทำไม่ถูกใจฉันโดนหมดคือตอนนี้เรียกได้ว่าทุกอย่างเนี่ยมันละเมิดหมดเลยศีลธรรมสิทธิมนุษยชนและถ้าใครเนาะระบอบเดิมเคยเป็นครูเป็นหมอเป็นพยาบาลหรือมีหน้าที่การงานที่ดีหรือเป็นฝั่งที่อยู่ฝ่ายรัฐบาลสมัยนั้นจะถูกมองว่าเป็นกลุ่มปัญญาชนและมีความคิดที่จะต่อต้านเขมรแดงคนเหล่านั้นก็จะถูกจับไปทรมานแล้วก็สังหารทิ้งถึงขนาดที่ว่าใครก็ตามที่ใส่แว่นก็จะโดนจับไปเพราะทางการของเขมรแดงเนี่ยเชื่อว่าคนกลุ่มนั้นเป็นปัญญาชนอ่านหนังสือเยอะและคุกตัวเสลงนี้เองก็คือสถานที่กักกันคนเหล่านั้นมีการทรมานสังหารกลุ่มคนที่เขมรแดงคิดว่ามีสิทธิ์ที่จะต่อต้านพวกเขาซึ่งคนที่โดนจับมาเนี่ยรอบข้างโดนหมดเลยนะคนรู้จักพ่อแม่ครอบครัวญาติพี่น้องลูกเด็กเล็กแดงคือเรียกได้ว่าเป็นการสังหารล้างโคตรและเขาก็มีการประเมินกันว่าผู้เสียชีวิตที่เฉพาะตัวเสลงนะหลักต่ำๆคือ10,000 คนอีกที่หนึ่งคือทุ่งสังหารคือทุ่งสังหารเนี่ยมันไม่ได้มีที่เดียวแต่มันจะกระจายอยู่แทบทั่วประเทศก็คือเป็นทุ่งนาที่ประชาชนก็ทำนากันคนที่ทำไม่ไหวทำงานหนักก็เสียชีวิตตรงนั้นก็มีคือนอกจากประชาชนที่ทำงานหนักจนเสียชีวิตแล้วยังมีศัตรูของทางการที่ถูกเอามาสังหารที่ทุ่งนานี้ด้วยซึ่งท้ายที่สุดแล้วมันจบยังไงคือแน่นอนละมีคนที่ต่อต้านแต่กลุ่มต่อต้านเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะลี้ภัยไปอยู่เวียดนามกันแล้วก็มีการจัดตั้งแนวร่วมกันขึ้นมารวมกลุ่มกันซึ่งปรากฏว่าตอนนั้นเนี่ยเวียดนามเ
องก็ไม่ปลื้มเขมรแดงสักเท่าไหร่ก็เลยเกิดการร่วมมือกันเข้ารบกับเขมรแดงเพื่อยึดอำนาจจนสุดท้ายแล้วก็ยึดกรุงพนมเปญขึ้นมาได้แล้วก็ล้มเขมรแดงได้แต่มันก็ยังมีการกลับมาสู้กันต่อคือไม่ได้จบแค่จุดนั้นจุดเดียวมีการยืดเยื้อหวังชิงอำนาจคืนนั่นแหละซึ่งหลายปีอยู่กว่าทุกอย่างจะสงบลงจริงๆสรุปแล้วเขมรแดงปกครองในช่วงปี 2518 ถึง 2522 จะเห็นนะครับว่ามันเพิ่งผ่านมาแค่50 ปีคือจะเรียกว่าเป็นแผลสดก็ว่าได้และช่วงที่หนังเรื่องล่าท้าผีฉายเนี่ยมันคือปี 49 เนาะเท่ากับว่าตอนนั้นเนี่ยมันผ่านมาแค่ 27 ปีก็คงเป็นอีกเหตุผลหนึ่งนั่นแหละที่กัมพูชาก็มองว่ามีความคล้ายคลึงกับตวนสเลงแล้วก็เกิดไม่พอใจขึ้นมาแต่ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งตามเจตนาของผู้สร้างภาพยนตร์นะครับว่าหนังเรื่องนี้ไม่ได้มีส่วนใดส่วนหนึ่งเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ในตวนสเลงแล้วก็เขมรแดงเลยซึ่งสรุปแล้ว4 ปีที่ผ่านมาของการปกครองภายใต้เขมรแดงมีผู้เสียชีวิตทั้งสิ้นอย่างต่ำประมาณ3 ล้านคนคือเรียกได้ว่าเป็นการล้างเผ่าพันธุ์มนุษย์เลยก็ว่าได้และเหล่าชนชั้นนำของเขมรแดงเนี่ยมีหลายคนที่โดนลงโทษโดยกฎหมายหลังจากเหตุการณ์นั้นแต่ก็มีหลายคนที่ลอยนวลใช้ชีวิตแล้วก็หลบหนีไปหนึ่งในนั้นคือพลพตเป็นผู้นำระดับสูงของเขมรแดงซึ่งเขาก็อ้างแหละว่าผมสั่งฆ่าเป็นล้านเนี่ยเกินไปและเขาก็ไม่ได้เป็นคนสั่งฆ่าเด็กๆคือช่วงที่หลบหนีการจับคุมเนี่ยนางก็ยังมีลูกน้องมีอะไรอยู่เนาะก็มีการสั่งฆ่าพวกเดียวกันที่เคยเป็นสหายร่วมกันมาอะไรเงี้ยเพราะว่าระแวงชนิดที่แบบใช้ชีวิตอยู่ไม่ได้ซึ่งสหายอีกคนก็อีตานั่นมันโดนแล้วเว้ยแล้วกูจะเหลือหรือก็เลยคิดแผนการจับตัวก็จับได้สำเร็จแล้วก็ขังตาพลพตเนี่ยเอาไว้ในกระท่อมหลังหนึ่งมีคนเฝ้าสุดท้ายแล้วก็ป่วยแล้วก็เสียชีวิตลงคือบางคนเขาก็จะลือกันว่าพลพตฆ่าตัวตายเพราะว่ากลัวโดนสังหารชนิดที่แบบว่าจะดูไม่ออกว่าเป็นใครเลยและหลังจากนั้นก็คือหลังจากปี 2541 เนี่ยเหล่าผู้นำทั้งหลายในอดีตก็ทยอยกันออกมามอบตัวซึ่งถ้าเราหันมามองประวัติศาสตร์ไทยช่วงเหตุการณ์ 6 ตุลา 2519 คือเกิดการสังหารหมู่ในธรรมศาสตร์เนาะและความเป็นคอมมิวนิสต์ของเขมรแดงเนี่ยมันคืออีกปัจจัยหนึ่งที่สุมไฟจนเกิดเหตุการณ์ในวันนั้นเช่นกันนั่นก็คือความกลัวถูกยึดครองอำนาจโดยคอมมิวนิสต์กลัวจะถูกแย่งอำนาจไปนั่นเองอย่างที่ผมเล่าให้ฟังตอนต้นเนาะช่วงนั้นในสงครามเย็นคอมมิวนิสต์กับลิเบอรัลิซึมเขาสู้กันในแต่ละประเทศเลยฝ่ายไหนชนะแนวคิดนั้นก็จะเป็นใหญ่แล้วก็ปกครองประเทศนั้นไปซึ่งรอบประเทศไทยตอนนั้นคอมมิวนิสต์เต็มไปหมดเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นอีกเหตุปัจจัยที่มันส่งผลถึงกันทีนี้เรามาดูคุกตวนสเลงกันหน่อยหรือที่เรียกกันว่า S21 อย่างที่บอกเนาะเขาเอาไว้ขังทรมานแล้วก็สังหารกลุ่มคนที่ถูกกล่าวหาว่าต่อต้านเขมรแดงซึ่งมีคนเสียชีวิตไปหลักหมื่นรายปัจจุบันทำเป็นพิพิธภัณฑ์ที่กรุงพนมเปญชื่อว่าตวนสเลงจีโนไซด์มิวเซียมซึ่งเขาก็ยังศึกษากันอยู่แหละว่าไอหลักฐานที่พบต่างๆนานาเนี่ยมันสืบสาวเราเรื่องไปถึงเหตุการณ์อะไรได้บ้างที่เกิดขึ้นในนั้นนักโทษแต่ละคนถูกกระทำแบบไหนบ้างถูกกระทำในห้องไหนไอศพนี้เป็นศพไหนนักโทษคนไหนเพื่อความชัดเจนทางประวัติศาสตร์ทีนี้ก็จะมีคำถามแทบทุกเจเนอเรชันแหละทำไมเราจะต้องไปสืบหาไอ้รายละเอียดเหล่านั้นถ้ามองกว้างๆก็คืออาจจะถามว่าเราจะรู้ประวัติศาสตร์ไปทำไมศึกษากันไปทำไมมันผ่านมาแล้วเรื่องราวเลวร้ายต่างๆเนี่ยเอาใกล้ๆเลยคนไทยเนี่ยเวลาสื่อลงข่าวเกี่ยวกับ14 ตุลาหรือ6 ตุลาเนี่ยมันจะมีคอมเมนต์ประมาณว่าจะไปรื้อฟื้นมันขึ้นมาทำไมมันผ่านไปแล้วคือมีแบบนี้ทุกปีส่วนตัวผมมองว่าการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ไม่ใช่แค่เพื่อให้มันไม่เกิดซ้ำเพราะความจริงแล้วมันเกิดซ้ำมาซ้ำไปซ้ำมาเสมอเพราะทุกอย่างทุกเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดจากมนุษย์ซึ่งทุกวันนี้เราก็เป็นมนุษย์อยู่ถ้าเรามองแค่เรื่องเดียวคือเรื่องสงครามเนี่ยทุกวันนี้มันก็ยังมีกันอยู่แต่มันแค่เปลี่ยนรูปแบบบางอย่างไปนั่นเองเพราะว่าเราเป็นมนุษย์การศึกษาประวัติศาสตร์ก็เหมือนการศึกษามนุษย์ทำไมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นทำไมมันถึงบานปลายเป็นแบบนั้นแบบนี้คือเวลาอ่านประวัติศาสตร์เนี่ยผมจะมีคำถามอยู่ในหัวตลอดเวลาว่าทำไมวะทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ไปได้วะทำไมเขาถึงตัดสินใจทำแบบนั้นวะอย่างเรื่องเขมรแดงที่ผมเล่าไปเนาะมันคาบเกี่ยวกับช่วง6 ตุลาของเราซึ่งมันก็มีความเป็นเหตุปัจจัยที่มันเกี่ยวเนื่องกันเนี่ยแค่มองแค่เนี้ยเราจะเห็นถึงความเชื่อมโยงบางอย่างซึ่งแน่นอนโลกทั้งใบทุกประเทศทุกเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นทุกประวัติศาสตร์มันมีความเชื่อมโยงบางอย่างถึงกันเสมอก็เป็นอีกสกิลหนึ่งที่ผมคิดว่าเป็นสกิลที่เราได้จากการอ่านประวัติศาสตร์เยอะมากก็คือ critical thinking ยาวแล้วก็กลับมาที่ตวนสเลงวิธีการที่ทรมานคนที่ถูกจับขังในตวนสเลงเนี่ยมีหลากหลายมากๆคือสรรหาวิธีจะคิดคนที่ถูกจับไปจะถูกกล่าวหาว่าต่อต้านเขมรแดงเนาะมันก็จะมีการสอบสวนขึ้นแต่การสอบสวนของที่นี่ก็คือการทรมานเพื่อให้รับสารภาพคือไม่ว่าจะต่อต้านจริงไม่จริงไม่รู้แต่ให้รับสารภาพทรมานไปเพราะฉะนั้นเกือบ100 ทั้ง 100ที่ถูกจับไปที่เนี่ยไม่รอดบางคนโดนจับมัดกับคือมันจะเหมือนเป็นราวโหนบาร์เขาก็จะจับมัดกลางแขนกลาง
างขาพึ่งแดดทั้งวันทั้งคืนบางคนก็จับกดน้ำจับห้อยหัวช็อตไฟฟ้าคือเขมรแดงเนี่ยเขาจะประหยัดกระสุนเพราะฉะนั้นการสังหารแต่ละคนมันจะเป็นวิธีการที่ทรมานโหดร้ายทารุณซึ่งในตัวสเลงเนาะมีกฎเป็นข้อๆเลยแต่เท่าที่ผมสรุปมาหลักๆเลยก็คือการห้ามสงสัยห้ามตั้งคำถามสงสัยปุ๊บถามปุ๊บคือโดนทันทีในนั้นเขียนว่าเป็นการโดนลงโทษแต่ความเป็นจริงแล้วก็คือการสังหารนั่นแหละและไม่ได้เป็นที่ตัวสเลงอย่างเดียวที่นารวมที่ประชาชนทำนากันก็เป็นแบบนี้สงสัยปุ๊บถามปุ๊บหายทันทีและตามนาพวกนั้นเนาะมีเยอะที่ประชาชนตายจากความอดอยากตายจากการทำงานหนักแล้วก็ถูกลงโทษเพราะว่าไม่ทำงานก็มีทำงานน้อยเกินไปก็มีหรือไม่ถูกใจผู้คุมก็ถูกลงโทษได้ซึ่งการลงโทษนั้นแทบร้อยทั้งร้อยจบลงด้วยการเสียชีวิตและอย่างที่ผมเล่าไปตอนต้นการจะสังหารใครสักคนตอนนั้นเนี่ยเขาจะต้องเก็บหมดทั้งโคตรเพราะฉะนั้นคนที่เกี่ยวข้องโดนหมดและอย่างที่บอกไปเมื่อกี้ว่าเขมรแดงต้องการประหยัดกระสุนสิ่งที่ใช้สังหารก็เลยเป็นอะไรที่หาได้ทั่วไปเช่นจอบบ้างเสียมบ้างไม้ไผ่บ้างไม้หน้าสามเคี่ยวเกี่ยวข้าวส่วนเด็กน้อยๆเด็กเล็กๆเนี่ยอาจจะเซนซิทีฟนิดนึงก็คือเด็กน้อยเขมรแดงจะจับฟาดกับต้นไม้จนเสียชีวิตคือไม่อยากจะอิมเมจินถึงความทรมานที่ทุกคนได้รับเนาะแค่ฟังแค่นี้ก็แบบก็ใครอยากเห็นบรรยากาศณปัจจุบันของมิวเซียมทุกคนเสิร์ชไปดูกันได้มีหลายเว็บไซต์ลงกันหมดละยูทูบเบอร์หลายคนเขาก็เก็บภาพมาให้ชมกันซึ่งบรรยากาศอึมครึมมากๆมันเต็มไปด้วยมวลความรู้สึกบางอย่างคือถ้าสมมุติเราไม่รู้เรื่องราวไม่ได้อ่านป้ายตามทางแบบอยู่ๆเดินหลงเข้าไปมันก็รับรู้ได้ถึงมวลความทำมึนนั้นและยิ่งเรารับรู้เรื่องราวทั้งหมดความโหดร้ายทั้งหมดยิ่งแล้วใหญ่แต่บอกตามตรงว่าส่วนตัวเนี่ยผมว่าบรรยากาศของพิพิธภัณฑ์ตัวสเลงมันน่ากลัวน้อยกว่าอีกที่นึงเป็นสถานที่แบบเดียวกันคือสถานกักกันกักขังทรมานที่เกี่ยวกับสงครามที่น่ากลัวที่สุดผมยกให้ที่ปีนังเป็นวอร์มิวเซียมสมัยสงครามโลกครั้งที่2คือแบบเขาอยู่กลางป่าและบรรยากาศสุดๆทุกคนลองเซิร์ชไปดูกันได้มาถึงอีกประเด็นหนึ่งที่ผมอยากจะชวนทุกคนมาดูกันสักนิดกับคำว่าการล้างเผ่าพันธุ์มนุษย์หรือจีโนไซด์คือถ้าเป็นคำภาษาไทยเนี่ยเราจะเห็นคำว่าการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์มนุษย์แต่จะเห็นนะครับว่าผมใช้คำว่าการล้างเผ่าพันธุ์มนุษย์เพราะจีโนไซด์มันไม่ได้หมายรวมถึงแค่การฆ่าอย่างเดียวขอย้อนไทม์ไลน์ไปนิดนึงคือแรกๆเลยเนี่ยมันมีเหตุการณ์การล้างเผ่าพันธุ์ชาวยิวโดยกองทัพนาซีช่วงสงครามโลกครั้งที่2แล้วก็มีตามมาอีกเยอะแยะมากมายจากหลายแหล่งทั่วโลกแต่ตอนนั้นมันยังไม่ได้มีการบัญญัติอย่างเป็นทางการของคำว่าจีโนไซด์คือมันมีนิยามของคำนี้แหละแต่มันยังไม่ได้เป็นทางการเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นมันก็เลยถูกตีความว่าเป็นส่วนหนึ่งของอาชญากรรมต่อมนุษยชาติหรืออาชญากรรมสงครามจนเมื่อปี 1948 เขาได้มีการประกาศใช้อนุสัญญาว่าด้วยการป้องกันแล้วก็ลงโทษอาชญากรรมการล้างเผ่าพันธุ์มนุษย์ซึ่งถือว่าเป็นเอกสารฉบับแรกที่ให้ definition ของการล้างเผ่าพันธุ์มนุษย์แล้วก็ได้รับการรับรองจากสมัชชาสหประชาชาติหรือ UNGA ซึ่ง UNGA เนี่ยเป็น1ใน5องค์กรหลักของ UN หรือสหประชาชาติและสหประชาชาติคืออะไร UN เป็นองค์กรระหว่างประเทศเนาะที่ก่อตั้งมาตั้งแต่สมัยหลังสงครามโลกครั้งที่1เพื่อคงไว้ซึ่งสันติภาพและก็ความมั่นคงระหว่างประเทศทีนี้ UNGA เนี่ยเขาบัญญัติ definition ของการล้างเผ่าพันธุ์มาว่าเป็นการกระทำดังต่อไปนี้ที่ได้กระทำโดยเจตนาที่จะทำลายทั้งหมดหรือแค่บางส่วนของคนชาติกลุ่มชาติพันธุ์กลุ่มเผ่าพันธุ์หรือกลุ่มศาสนาคือไม่ว่าจะทั้งหมดหรือบางส่วนของกลุ่มเหล่านั้นแล้วเขาก็แจ้งการกระทำมาเนาะว่ามีการฆ่าสมาชิกของกลุ่มข้อ B คือการก่อให้เกิดอันตรายต่อร่างกายหรือจิตใจอย่างสาหัสต่อสมาชิกของกลุ่มเหล่านั้นข้อ C คือจงใจก่อให้เกิดสภาวะเกี่ยวกับเงื่อนไขการดำรงชีวิตที่เล็งเห็นว่าจะทำให้กลุ่มเหล่านั้นถูกทำลายข้อ D กำหนดมาตรการโดยเจตนาป้องกันการเกิดภายในกลุ่มเหล่านั้นข้อ E คือการบังคับโยกย้ายเด็กของกลุ่มเหล่านั้นไปยังกลุ่มอื่นก็คือ definition ของ genocide ที่เขาบัญญัติมาพอมีอนุสัญญาต่างๆเกิดขึ้นมันก็มีการจัดตั้ง ICC หรือศาลอาญาระหว่างประเทศเพื่อเอาไว้พิจารณาคดีที่เกี่ยวข้องกับอาชญากรรมร้ายแรงในสังคมระหว่างประเทศก็จะมีจีโนไซด์การล้างเผ่าพันธุ์อาชญากรรมต่อมนุษยชาติอาชญากรรมสงครามแล้วก็อาชญากรรมการลุกลานทีนี้ย้อนมาที่เหตุการณ์เขมรแดงเนาะมันจบที่ ICC ไหมคือตอนนั้นได้มีการจัดตั้งศาลพิเศษที่พิจารณาคดีเกี่ยวกับเขมรแดงโดยเฉพาะเลยชื่อย่อมันคือ ECCC ซึ่งก็ได้รับการสนับสนุนจาก UN นั่นแหละจะไม่ได้ไปถึง ICC ข้างนอกที่มีเหล่าผู้นำออกมามอบตัวกันมีการตามจับกันดำเนินคดีกันไปและในไทยเราล่ะ
ทำไมผมถึงชวนมองในประเทศไทยต้องตั้งคำถามแบบนี้ว่าหลายเหตุการณ์ในไทยเนี่ยมันเข้าข่ายไหมเอาแค่2หัวข้อคืออาชญากรรมต่อมนุษยชาติกับจีโนไซด์การล้างเผ่าพันธุ์มนุษย์เนี่ยคือมันมีหลายฝ่ายเนาะที่มองว่าหลายๆเหตุการณ์ในบ้านเรามันเข้าข่ายแต่ก็ยังทำอะไรไม่ได้เพราะอะไรมามองก้อนแรกก้อนกฎหมายในประเทศเรากฎหมายของไทยเนี่ยมันไม่ได้มีบัญญัติฐานความผิดเหล่านี้เอาไว้โดยเฉพาะคือมันไม่ได้มีข้อหาการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์มนุษย์การก่ออาชญากรรมนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเวลาพิจารณาคดีในไทยมันก็จะต้องพิจารณาตามบทบัญญัติในประมวลกฎหมายอาญาซึ่งมีรายละเอียดเยอะแยะมากมายที่เอื้อให้ผู้กระทำความผิดได้รับโทษกันเพียงไม่กี่หยิบมือก็อย่างที่ทุกคนเห็นแล้วมันก็เกิดคำถามขึ้นว่าแล้วเราจะผลักดันให้เรื่องไปถึง ICC หรือศาลอาญาระหว่างประเทศได้ยังไงอย่างแรกที่ผมจะชวนมองคือไทยเราเนี่ยเป็นรัฐผู้ลงนามแต่ยังไม่ได้ให้สัตยาบันคืออะไรคือไทยเราลงนามในธรรมนูญกรุงโรมมันคือสนธิสัญญาที่จัดตั้ง ICC เมื่อปี 2543 หรือปี 2000 คือลงนามและจัดตั้งแต่ยังไม่ได้ให้สัตยาบันการให้สัตยาบันคือการให้ความยินยอมของรัฐเพื่อผูกพันตามสนธิสัญญาคือเป็นการยืนยันว่าสนธิสัญญาเนี่ยมีความถูกต้องสมบูรณ์แล้วก็ประสงค์ที่จะให้มีการบังคับใช้กฎหมายในประเทศของเราซึ่งไทยลงนามแต่ไม่ได้ให้สัตยาบันนั่นหมายความว่าอำนาจของ ICC เอื้อมมาไม่ถึงเราคือจะมีคำเรียกว่าเป็นรัฐภาคีเนาะ State Party คือยังไม่ได้ให้สัตยาบันก็ไม่ได้ถือว่าเป็น State Party ทีนี้เราจะทำไงได้บ้างที่ทำได้คือการประกาศยอมรับเขตอำนาจเฉพาะกิจของ ICC มันก็จะมีมาตรากำหนดไว้แหละในธรรมนูญกรุงโรมซึ่งวิธีนี้เนี่ยรัฐบาลจะต้องดำเนินการและวิธีแรกที่เราต้องให้สัตยาบันรัฐก็ต้องดำเนินการแต่ก็อย่างที่เราเห็นเนาะตั้งแต่ปี 43 ผ่านมา 25 ปีแล้วสิ่งเหล่านั้นก็ยังไม่เกิดขึ้นทีนี้อีกทางหนึ่งก็คือให้ UN Security Council หรือคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติเขาพิจารณาเองแล้วก็ส่งเรื่องไป ICC คือกรณีนี้หมายถึงประเทศที่ไม่ได้เป็น State Party ไม่ได้เป็นรัฐภาคีแต่พอเกิดกรณีนี้ปุ๊บอำนาจของ ICC จะเอื้อมถึงซึ่งเกิดขึ้นได้ยากมากสำหรับไทยเราพอถ้าเรามามองที่ผ่านมาเนี่ยประเทศที่เข้าข่ายถึงขั้นเนี้ยจำนวนผู้เสียชีวิตแบบค่อนข้างหลักพันหลักหมื่นเป็นเหตุการณ์ที่ร้ายแรงมากๆอย่างกรณีคดีสลายการชุมนุมคนเสื้อแดงเมื่อปี 53 คือมีหลายฝ่ายแหละพยายามส่งเรื่องไป ICC ซึ่งอัยการทางนั้นก็ตอบรับแล้วแต่มันติดอยู่ข้อเดียวเลยคือไทยยังไม่ได้ให้สัตยาบันก็เลยทำอะไรไม่ได้ก็อย่างที่บอกเนาะผ่านมา 25 ปีแล้วยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นรวมไปถึงการประกาศยอมรับเขตอำนาจของ ICC ก็ไม่เกิดขึ้นแต่อย่างใดสิ่งเหล่านี้ก็เป็นประเด็นที่แตกยอดออกมาเนาะจากความเข้าใจผิดของกัมพูชาที่มองว่าภาพยนตร์เรื่องนี้กล่าวถึงคุกตวนสเลงแล้วก็เหตุการณ์เขมรแดงที่ผมแตกประเด็นออกมาให้ชวนคุยกันก็จะเห็นนะครับว่าทุกอย่างมันล้วนเชื่อมโยงกันมาถึงเราแล้วก็ประเทศของเราเสมอเพราะก็เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นจากมนุษย์ด้วยกันทั้งสิ้นแล้วมันก็มักจะไปเกี่ยวพันกันกับหลักสิทธิมนุษยชนที่ส่วนตัวผมอยากให้ทุกคนเนี่ยตระหนักถึงมันเยอะขึ้นกว่านี้มากๆเลยเอาไม่ใกล้ไม่ไกลเลยกรณีดราม่าที่เพิ่งผ่านมาเนี่ยรู้สึกเลยว่ามีเยอะมากที่มองหลักสิทธิมนุษยชนเป็นอะไรที่แบบไม่สำคัญและไม่ได้ตระหนักถึงมันเท่าไหร่ First step แรกของการเรียนรู้หลักสิทธิมนุษยชนคือการมองทุกคนให้เป็นมนุษย์เท่ากันทีนี้มาถึงสิ่งที่หนังสะท้อนให้เราได้เห็นผมคิดว่าประเด็นหลักเลยก็คือเรื่องของจริยธรรมในการผลิตสื่อโดยเฉพาะรายการเรียลลิตี้แน่นอนว่ารายการประเภทนี้นั้นเล่นกับความจริงเพราะสิ่งที่เราได้ดูคือเรื่องจริงของมนุษย์หรือผู้เข้าแข่งขันที่กล้องถ่ายได้โอเคบางรายการอาจจะมีการเซตการอะไรขึ้นมาก็แล้วแต่แน่นอนว่าเกินครึ่งคือรีแอคชั่นคือความรู้สึกคือการกระทำของมนุษย์จริงๆมันจะมีคำกล่าวเนาะที่ว่าการดูรายการเรียลลิตี้เนี่ยมันเหมือนกับการศึกษามนุษยวิทยาส่วนตัวผมมองว่ามีส่วนจริงนะเพราะ anthropology เนี่ยมันคือการศึกษามนุษย์ซึ่งขอบเขตของมันค่อนข้างที่จะรอบด้านมากและรายการเรียลลิตี้เราจะได้เห็นถึงสังคมและพฤติกรรมของมนุษย์กลุ่มหนึ่งในรายการซึ่งถ้าเรามี subject หลากหลายมากพอเราก็จะได้แง่มุมหลากหลายขึ้นสมมุติถ้าเรามองว่ารายการ Ghost Game ล่าท้าผีในเรื่องเนี่ยคือเรื่องจริงมันคือรายการจริงๆในโลกเราเอาแค่เรื่องเหตุผลที่ทำให้ทุกคนมาแข่งแค่นี้ก็ต่างกันแล้วบางคนทำเพื่อตัวเองให้ได้เรียนต่อบางคนทำเพราะว่าจบเกมแล้วจะได้อยู่กับพี่พร้อมหน้าพร้อมตาบางคนทำเพื่อแม่ที่ป่วยบางคนทำเพื่อให้ครอบครัวเห็นว่าตนนั้นมีศักยภาพพึ่งพาได้บางคนทำเพราะว่าแพ้ไม่ได้จะเห็นนะครับว่าหลากหลายที่มาหลากหลายเหตุผลแล้วก็หลากหลายพฤติกรรมที่ตอบสนองต่อเหตุการณ์ต่างๆคือแค่ในหนังเนี่ยก็สะท้อนความเป็นสังคมแล้วก็ความเป็นมนุษย์มาได้หลากหลายมากแล้ว
ถ้าเรามามองซีนท้ายๆเรื่องเนาะหนังโยนซิทูเอชันหนึ่งเข้ามาคือเบาะแสที่บอกว่าตัวละครทุกตัวต้องรีบออกไปจากเกาะนี้ก่อนวันที่ 9ไม่งั้นโอกาสที่จะตายค่อนข้างสูงซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันจริงหรือไม่จริงหลังจากนั้นผู้เข้าแข่งขันแต่ละคนก็จะมีพฤติกรรมที่แตกต่างกันออกไปกลุ่มของดาวเข็มทิศแล้วก็ยศตัดสินใจเลิกแข่งแล้วก็ไปเตือนคนอื่นกั้งพอได้ยินแบบนั้นก็ตัดสินใจเลิกเหมือนกันเพราะกุ้งก็ออกมาตามเนาะส่วนกลุ่มของเกตขวัญตัดสินใจแข่งต่อเพราะต้องการเงินรางวัลยุทธเนี่ยตอนแรกตัดสินใจที่จะเลิกแต่ก็ลังเลกลับเข้าแข่งต่อพร้อมกับขวัญและเกตส่วนแอนกับเจตัดสินใจพากันไปที่เรือเพื่อที่จะขับหนีออกไปเลยกลุ่มทีมงานตัดสินใจเมินเฉยความเสี่ยงที่มันเกิดขึ้นแล้วก็ทำงานกันต่อคือซิทูเอชันเดียวกันสถานการณ์เดียวกันนะแต่ทุกคนมีรีแอคชั่นที่ต่างกันออกไปถ้าให้ลองวิเคราะห์แยกนะผมว่าคนที่เห็นได้ชัดที่สุดน่าจะเป็นตัวละครอย่างขวัญอย่างที่เล่าให้ฟังตอนต้นเนาะว่าขวัญเนี่ยเป็นเด็กกำพร้าเพราะฉะนั้นเราอาจจะสมมุติฐานถึงความเชื่อของขวัญได้ว่าเธอเชื่อในตัวเองมีเป้าหมายเพื่อเงินรางวัลเพื่อตัวเองและทำให้ชีวิตตัวเองดีขึ้นต่างจากดาวที่มีเป้าหมายคล้ายกันคือเงินรางวัลแต่เธอทำเพื่อแม่ที่ป่วยซึ่งถึงจะเป็นอย่างนั้นเธอก็ตัดสินใจที่จะเลิกแล้วก็ทิ้งโอกาสของเงิน5 ล้านบาทไปนี่คือสิ่งที่เรียกว่าความปัจเจกของมนุษย์ถ้าเรามาถามว่าใครผิดใครไม่ดีที่สุดทางมนุษยวิทยาหรือจิตวิทยาแล้วเราจะไม่ตัดสินแต่เราจะมองให้ลึกลงไปถึงต้นสายปลายเหตุว่าทำไมมนุษย์ถึงกลายมาเป็นมนุษย์อย่างที่เราเห็นทุกวันนี้ทำไมคนคนนึงถึงตัดสินใจทำอะไรบางอย่างออกไปมันมีปัจจัยด้านไหนบ้างที่ส่งผลต่อพฤติกรรมเหล่านั้นและจากนั้นเราก็จะมามองภาพกว้างถึงระดับสังคมซึ่งกลุ่มก้อนของผู้เข้าแข่งขันใน Ghost Game เนี่ยคือสิ่งที่สะท้อนภาพเหล่านี้และสะท้อนความเป็นมนุษย์ในสังคมได้ดีทีเดียวและในเชิงจิตวิทยาแล้วการที่มนุษย์มีพฤติกรรมต่อสถานการณ์ที่ต่างกันนั้นขึ้นอยู่กับปัจจัย3อย่าง1คือ individual factor เป็นความแตกต่างในตัวบุคคลคือไม่ว่าจะเป็นบุคลิกลักษณะนิสัยพื้นฐานความคิดความเชื่อสติปัญญาแล้วก็กลไกการป้องกันตัวเองหรือ defense mechanism ของแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันอีกต่อมาคือปัจจัยด้านสิ่งแวดล้อมไม่ว่าจะสถานที่อุณหภูมิบุคคลรอบข้างการแสดงออกของคนที่อยู่ร่วมกันณตอนนั้นแล้วก็สุดท้ายปัจจัยที่ซับซ้อนมากที่สุดคือปัจจัยด้านสังคมไหนจะค่านิยมในสังคมที่อยู่การเลี้ยงดูบรรทัดฐานของสังคมศาสนาวัฒนธรรมเป็นต้นจะเห็นว่าทุกอย่างมีผลกระทบต่อพฤติกรรมที่แสดงออกหมดอย่างที่ผมเล่าให้ฟังเรื่องขวัญกับดาวเนาะเราลองมายกตัวอย่างอีกอันนึงคือคนอย่างยุทธเนี่ยตอนแรกเขาไม่เอาแล้วพร้อมที่จะเลิกแล้วก็ออกไปกับเข็มทิศและดาวแล้วแต่พอมาเจอเกตกับขวัญด้วยปัจจัยภายในบางอย่างความเชื่อบางอย่างความแพ้ไม่เป็นหรือค่านิยมบางอย่างในตัวเขาเนี่ยบวกกันกับปัจจัยด้านสิ่งแวดล้อมคือพฤติกรรมของบุคคลรอบๆณขณะนั้นมันก็ได้คอนวินส์โน้มน้าวเปลี่ยนแปลงการตัดสินใจของยุทธให้กลับเข้าร่วมเกมเหมือนเดิมและทำไมทุกคนถึงต้องยอมทำตามถึงต้องยอมทนกับการล่าท้าผีที่โหดขนาดนี้ด้วยทำไมต้องยอมทำตามกฎทั้งที่ถ้าแหกกฎของรายการก็ไม่ได้มีความผิดตามกฎหมายหรืออะไรนั่นเป็นเพราะว่าโกหรือเป้าหมายเรื่องเงินรางวัล5 ล้านบาทนั่นเองที่มันผลักดันให้ผู้เข้าแข่งขันอยู่ภายใต้กฎและกติกาสมมุติเหล่านี้แล้วก็ยอมทำมันแม้จะขัดต่อความเชื่อในตัวเองหรือความรู้สึกไม่ปลอดภัยมากแค่ไหนก็ตามถือเป็นแรงจูงใจภายนอกหรือที่เขาเรียกกันว่า extrinsic motive ที่หนังสะท้อนให้เราได้เห็นคือตัวละครในเรื่องเนี่ยชั่งน้ำหนักแล้วว่าไอ้เงิน5 ล้านบาทมีมูลค่ามีน้ำหนักมากกว่าความไม่สบายใจความกลัวต่อภารกิจที่ทำต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่ก็มีบางคนยอมแพ้ไปด้วยอิทธิพลจากแฟกเตอร์ต่างๆที่ผมพูดก่อนหน้านี้เช่นกันทีนี้ผมจะมาชวนดูซีนเหล่านี้หน่อยการหายตัวไปของมิกที่ทีมงานดูไม่ได้ทุกข์ร้อนอะไรเท่าไหร่การทำภารกิจที่มันลบหลู่ไม่ว่าจะด้วยคำพูดการกระทำเอากระโหลกศีรษะของผู้เสียชีวิตมาเนาะแล้วก็ทุบจนแหลกการโฟกัสแค่เรตติ้งของรายการคือเป็นเรื่องสำคัญอันดับหนึ่งของโปรดิวเซอร์อย่างพี่เบิ้มการละเลยผลกระทบต่างๆที่มันเกิดขึ้นจากรายการอย่างเจเนี่ยถือว่าได้รับผลกระทบด้านจิตใจแล้วเพราะหลังจากที่เธอกลับออกมาสติเธอไม่เหลือแล้วสิ่งเหล่านี้ที่ผมพูดมาเนี่ยถ้าเกิดว่ามันเกิดขึ้นในรายการจริงๆสักรายการนึงในโลกเราในประเทศไทยเราเนี่ยทุกคนคิดว่ากระแสมันจะไปในทิศทางไหนซึ่งนี่แหละมันชวนให้ตั้งคำถามเหมือนกันว่ารายการที่มีอะไรแบบเนี้ยมันเหมาะสมไหมทางด้านจริยธรรมเราก็เลยต้องย้อนไปดูตรงนี้หน่อยคือกสทช.หรือสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือ NBCT เขาได้มีการกำหนด Ethical Guideline เนาะเป็นแนวทางจริยธรรมของการผลิตสื่อเหล่านี้ไว้ซึ่งเขาจะมีคู่มืออยู่แล้วมันก็จะแยกออกเป็นส่วนขององค์กรแล้วก็ส่วนของ
ผู้ประกอบวิชาชีพแล้วก็แยกย่อยเป็นข้อๆไปแต่สิ่งหนึ่งที่มีเหมือนกันคือการเคารพหลักสิทธิมนุษยชนและสรุปคร่าวๆคือต้องโปร่งใสตรวจสอบได้ไม่อยู่ภายใต้อิทธิพลใดไม่ผิดกฎหมายอันนี้แน่นอนอยู่แล้วแต่ถ้าเรามามองในหนังซีนที่ชัดที่สุดที่น่าจะมีดราม่าถ้ามันเป็นเรื่องจริงคือการทุบกะโหลกของผู้เข้าแข่งขันมันจะเกิดคำถามขึ้นว่ามันถือเป็นการเหยียดหยามหรือลบหลู่หรือการไม่เคารพไหมโอเคนั่นอาจจะไม่ใช่กะโหลกจริงก็ได้เนาะแต่ภาพที่มันถ่ายทอดสดออกมาคนในประเทศเจดาหรือคนในพื้นที่หรือครอบครัวของผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์การสังหารนักโทษในคุกนั้นน่ะเขาเห็นแล้วเขาจะรู้สึกยังไงสิ่งนี้เองที่หนังได้ตั้งคำถามถึงหลักจริยธรรมของการผลิตรายการประเภทนี้ซึ่งไอ้คู่มือ Ethical Guideline เนี่ยที่ออกโดยกสทช.เหมือนจะเพิ่งมีการจัดทำเมื่อปี 56-57 นี้เองและถ้ารุ่นผมน่าจะพอจำกันได้เนาะช่วงปี 55-56 เนี่ยมันจะมีประเด็นเรื่องรายการ Thailand Got Talent คือผู้เข้าแข่งขันผู้หญิงที่เขาเปลือยอกแล้วก็วาดภาพด้วยหน้าอกคือสมัยนั้นรายการก็โดนเยอะเหมือนกันแล้วก็จะมีกรณีของสิทธัตถะเอเมอรัลที่ถือเป็นกลุ่มเปราะบางทางสังคมก็เป็นประเด็นที่เกิดขึ้นจากรายการนี้เช่นกันคือนอกจากไอ้คู่มือนี้เนาะมันก็จะมีข้อบังคับสภาวิชาชีพของเขาด้วยเมื่อปี 53 ก็มีการระบุเรื่องจริยธรรมไว้เหมือนกันก็จบไปแล้วสำหรับวิเคราะห์เจาะลึกล่าท้าผีคือจะว่าคลิปนี้เกี่ยวกับหนังเรื่องนี้ทั้งหมดไหมก็บอกเลยว่าอาจจะไม่หมดเพราะเอาจริงๆนอกจากไอ้เรื่องข้อมูลที่ผมบอกว่ามันหายากแล้วเนี่ยเรื่อง behind the scene ต้นไอเดียการถ่ายทำเอาจริงๆผมหาแทบไม่ได้เลยนะการสัมภาษณ์ของผู้กำกับอะไรเงี้ยผมหาไม่ได้เลยก็ถ้าใครมีข้อมูลพวกนี้สามารถเม้นแชร์กันได้นะนอกจากประเด็นนี้เนาะประเด็นเรื่องนัยยะที่หนังสื่อเนี่ยส่วนตัวผมมองว่ามันไม่ได้มีอะไรซ่อนไว้เยอะมากมันก็จะมีประเด็นหลักๆเรื่องที่ผมพูดไปนี่แหละไม่ได้หมายถึงหนังไม่ดีนะแค่จะบอกว่ามันไม่ได้มีประเด็นหลากหลายมากขนาดนั้นไม่ได้มีเยอะขนาดที่ผมจะเอามาพูดเป็นต่อยหอยได้แบบคลิป40 นาทีอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็เลยถือโอกาสเล่าประเด็นอื่นที่มันแตกยอดออกมาจากสารตั้งต้นในภาพยนตร์ละกันซึ่งขอย้ำอีกทีนึงหนังเรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวกับตัวเสลงหรือเขมรแดงแต่อย่างใดคือมาย้อนดูตอนนี้เนี่ยแน่นอนอายุฉันเยอะขึ้นอารมณ์ดูมันก็จะเฉยๆแล้วแต่ผมจำความรู้สึกแรกที่ได้ดูได้คือแม่งโคตรน่ากลัวและอย่างที่บอกแล้วมันเหมือนกับเราเดินเข้าไปในนั้นจริงๆอ่ะเหมือนกับเราได้ไปอยู่กับผู้เข้าแข่งขันในคุกนั้นจริงๆไม่ว่าจะบรรยากาศภารกิจคือถ้าเป็นเรื่องจริงอีฉันก็คงถอนตัวตั้งแต่มิชชั่นแรกๆไม่กล้าทำกลัวก็ถ้าใครเป็นสายเนิร์ดหนังสยองขวัญฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดซับกันด้วยนะครับบอกได้เลยว่าถ้ากดช่องนี้ไว้คุณจะได้ความรู้คู่ความสยองและสำหรับ Movie in Detail ครั้งต่อๆไปอยากให้ผมมาเจาะลึกภาพยนตร์สยองขวัญเรื่องไหนคอมเมนต์บอกกันได้นะขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนจบคลิปสำหรับวันนี้ไปละบ๊ายบาย